สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราพาทุกคนมาอัปเดตของใหม่ที่ร้าน The Refinement นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่จริงๆผมเล็งไว้นานมากแล้วก็คิดว่าอยากมีไว้ในครอบครองนะครับเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนมาดูว่า selection ของแบรนด์นี้ Garciano & Gerling เนี่ยที่ The Refinement เขามีอะไรบ้างมีรุ่นไหนบ้างมี last ไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนฟังคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมแบรนด์ใหม่ที่จริงๆประวัติการเป็นมาของแบรนด์ไม่ได้ยาวนานแต่ว่าทำไมถึงขายราคา 48,000 นี่ครับทุกคนนี่มีประมาณนี้เลยนะครับคู่นี้ก็สวยนะเป็น Penny Loafers นะครับนี่โอ้โห 54,000 บาทอันนี้คือตัวดีตัวเด็ดเลยอ่ะผมจะบอกว่าอันนี้สวยมากนะครับนี่มีสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีสีดำด้วยแล้วก็ Oxford Cap Toe นะครับนี่สีดำแต่คนละลาสกันโอเคเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนทุกคนว่า Garciano & Gerling เขาเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มีประวัติศาสตร์แบรนด์ยาวนานแต่ว่าเกิดขึ้นจากการรวมตัวของ2คนคือโทนี่ Garciano กับดีน เกอร์ลิงนะโทนี่ Garciano เนี่ยเขาจะคุมเรื่องของดีไซน์ก็คือความเป็นแอสเธติกของรองเท้าแล้วก็พวกความโฉบเฉี่ยวต่างๆเนี่ยมาจากโทนี่ Garciano แต่ว่าดีน เกอร์ลิงเนี่ยเขาโฟกัสเรื่องของ making shoe making ต่างๆ last making ต่างๆนะครับให้แบบออกมา fitting ดีนะครับก็คือผสมรวมกันกลายเป็น Garciano & Gerling ก็คือเขาจะคีปความ traditional ของ shoe making ของอังกฤษเนี่ย top level เลยก็คือ high end เลยผลิตให้เป็นแบบคุณภาพอย่างโซนที่เป็นราคาเดียวกันอย่าง Edward Green หรืออย่างแบรนด์อื่นๆที่ range ราคานี้นะครับแต่ว่าเขาฉีกความเป็น traditional English shoe ก็คือความมนความแบบว่ามีความที่เป็นแบบคลาสสิกของรองเท้าอังกฤษแต่ว่าผสมสวดทรงองค์เอวเข้าไปถ้าเกิดว่าถามในความเห็นผมรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกับเหมือนกับโฉบเฉี่ยวเหมือนอิตาเลียนแต่ว่าฟีลลิ่งในการใส่ทุกอย่างเป็นอังกฤษก็คือเท่าที่ผมเคยลองนะผมรู้สึกว่าฟีลลิ่งในการใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นเหมือนรองเท้าอังกฤษฟีลเดียวหนังความหนาความนุ่มความสบายเหมือน EG แต่ว่าได้สวดทรงองค์เอวและความโฉบเฉี่ยวแบบอิตาเลียนเราจะให้ดูรุ่นที่ผมชอบมากๆก็คือรุ่นนี้เขาชื่อรุ่นว่าอ่านยากนิดนึง On Tips นะครับหรือทุกคนจะเรียก An Tips ก็ได้ก็คือเป็น loafers ที่แบบมีความทวิสต์ Garciano & Gerling เนี่ยเขาจะมีความทวิสต์ในแพทเทิร์นอยู่ในโมเดลละนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างรุ่นนี้จริงๆก็คือเป็นคล้ายๆ Penny Loafers ถ้าเกิดว่าคลาสสิกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกคนจะเห็นเป็นสายคาดแล้วก็จะมีฉลุตัดตรงกลางแบบนี้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเอาสายคาดมาบิดพอบิดปุ๊บมันเป็นดีเทลที่แบบมันค่อนข้างมีความร่วมสมัยมันไม่ได้คลาสสิกจ๋าแล้วมันก็ผสมกับสวดทรงองค์เอวที่แบบโฉบเฉี่ยวเห็นปะแล้วก็ใส่ดีเทลเข้าไปเยอะๆอย่างตรงนี้ก็เป็น pie crust เนาะเป็น apron stitching ที่เป็นแบบต้องใช้งานมือเข้ามาก็คือจะเป็นแบบความแบบขยักแบบนี้ซึ่งพวกนี้งานมือทั้งหมดทุกอย่างเท่าที่ผมดูมันคือท็อปคุณภาพทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพหนังเพราะว่าเกรนเล็กมากนะครับแล้วก็หนังสวยมากมีการลงพาทีน่ามานิดหน่อยสวยงามนะครับให้มันเป็นเหมือนแบบวินเทจนิดๆอย่างเงี้ยมีความเข้มมีความอ่อนมีความจางมีมิติในตัวหนังนะครับแล้วก็การเย็บอัปเปอร์เนี่ยถ้าดูใกล้ๆคือได้มันแบบเส้นเล็กมากๆทุกคนลองดูดิได้เส้นเล็กมากๆแล้วก็เย็บได้แบบเนียบมากๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าดูลึกเข้าไปอีกเนี่ยในชิ้นเนี้ยจริงๆปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยก็จะเป็นหนังแผ่นเดียวถูกป่ะพอมันเป็นรุ่นนี้เนี่ยพอมันพลิกมันต้องใช้หนัง2แผ่นมาประกบเพื่อที่จะให้มันเกิดดีเทลความเป็นหนังด้านบนเหมือนกันเก็ตไหมหมายถึงถ้าเกิดว่าจริงๆเราเอาแค่หนังแผ่นเดียวมาแล้วเรากลับข้างล่างมันก็จะเป็นหนังกลับชั้นหนึ่งถูกไหมมันก็จะเป็นด้านหลังแต่ว่าเนี่ยเขาก็ต้องเอาหนัง2อันเนี่ยมาเฉือนความหนาลงครึ่งหนึ่งแล้วประกบด้านหน้าหลังแล้วก็เอามาหมุนเพื่อให้ได้แบบนี้นะครับเอฟเฟกต์แบบนี้เขามีความทวิสต์เยอะประมาณหนึ่งอย่างรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่นี่ไม่ได้มีนะเซนต์เจมส์เนี่ยเขาก็จะมีความที่เล่นแบบข้างหลังเป็นแฉกแบบนี้นะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบแต่ว่ารุ่นที่เพลนเนี่ยที่ทุกคนคิดว่าคลาสสิกเพลนแล้วเขาจะเล่นอะไรเขาก็ไปเล่นที่ลาสทุกคนเขาไปเล่นที่หุ่นของรองเท้าทุกคนลองดูหุ่นของรองเท้าดิมันจะมีความโฉบเฉี่ยวแล้วมีความพุ่งพล่านอยู่ประมาณนึงเลยคือเหมือนกับว่ารองเท้าเรียบแต่มันดูไม่เรียบเพราะว่าทรงของหุ่นรองเท้ามันโฉบเฉี่ยวมากๆมันเป็นเหมือนเซมิสแควร์แต่ว่ามีความแบบแหลมนิดนะทรงเนี้ยเดโคลาสอันเนี้ยมีความแบบหักลงของลาสตรงนี้อีกหน่อยนึงผมรู้สึกมันลงตัวความโฉบเฉี่ยวมันแบบดีมากๆเลยด้วยอย่างทุกคนพอเห็นมันเป็นเรียบพอสีดำทุกคนเห็นชัดเลยว่าหนังมันแบบสะท้อนเงาสวยมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูเข้าไปอีกนะการเข้าเอวขอบเอวต่างๆ finishing ตรงนี้ด้วย
ทุกคนลองดูดิงานละเอียดมากอ่ะเป็นงานละเอียดสุดๆอ่ะและเนียบมากเข้าเอวเข้าไปเนียนมากชิดตัวรองเท้ามากนะเนียนหายไปเลยอ่ะมันทำให้พอเข้าเอวทั้งข้างนอกและข้างในได้แบบเนียนกริบอ่ะทุกคนลองดูพื้นรองเท้าดิสวยมากเอวคอดมากคือเหมือนเขาไปสุดทุกจุดอะทุกคนด้วยความที่อยากให้รองเท้ามันดูเป็นแนวแบบว่าโฉบเฉี่ยวเนาะเขาไปสุดทุกจุดทุกดีเทลต่างๆที่สามารถที่จะเล่นได้ตรงนี้เขาก็จะมีแบบคล้ายๆอารมณ์แบบคิวบันฮิลนิดๆไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็พอที่จะไม่ได้ทำให้รองเท้ามันดูชังกี้ออกมามันก็จะมีสโลปแนบไปกับเนี่ยนิดๆเห็นไหมสวยเลยเป็นรองเท้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่พอเห็นงานแล้วไม่สงสัยว่าทำไมถึงราคานี้เพราะว่าดีมากจริงทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาลองรุ่นที่ชอบลองทุกรุ่นแหละเดี๋ยวผมลองนี้ลองนี้ให้ดูอันนี้เหมือนกันผมเลือกลองสีน้ำตาลแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวผมลองให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วต่างกันยังไงบ้างนะทุกคนไปลองกันโอเคครับทุกคนเพิ่งลองเสร็จแล้วแบบหวั่นไหวอีกแล้ว คือชอบมากเลยผมชอบคู่นี้มากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่กางเกงเทามาด้วยแล้วก็ข้างบนเป็นสีออกเหลืองๆอ่ะมันก็เลยแบบไปกับน้ำตาลได้ดีกว่าดำมันก็เลยแบบหวั่นใจเล็กๆไงทุกคนแต่ว่าก็นี่แหละครับมี3รุ่นแต่มี4แบบเนี้ยมี2สีนะครับทุกคนลองมาดูได้ถ้าเป็นแบบเพนนี 54,000 นะครับอันนี้ก็ใส่ดีเหมือนกันฟิตติ้งจะใกล้เคียงกับตัวที่ผมใส่อยู่แต่ว่าจะสูงขึ้นมาหน่อยก็จะให้ฟิลที่เรียบร้อยขึ้นเพราะเป็นสีดำด้วยเนาะใส่ฟิตติ้งโอบเท้าดีมากลาสเป็นอีกหนึ่งจุดที่เขาเน้นเนาะGarciano & Girling ก็คือเรื่องของคอมฟอร์ตคือสบายมากคือเราเห็นว่ามันเป็น British shoemaking เนาะแต่ว่าทวิสต์ด้วยแบบความเป็นโฉบเฉี่ยวเหมือนอิตาเลียนนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอวคอดๆดูเหมือนจะไม่สบายแต่พอใส่ออกมาปุ๊บสบายมากนะครับเข้าใจแล้วพอลองเสร็จทุกอย่างเข้าใจแล้วว่าโอเคทำไมรองเท้าเขาถึงราคาเท่านี้เกรดเท่านี้ถึงแม้ว่าประวัติมีมาไม่นานแต่ว่าขายได้แล้วก็ขายดีด้วยนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงได้ดีด้วยนะครับก็คือส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขาไม่ทับกับยี่ห้อไหนเลยนะมันเป็นความใช้ช่องว่างในตลาดที่แบบดีมากๆนะเอกลักษณ์ชัดเจนคุณภาพดีมากฟิตติ้งดีมากใส่สบายมากเป็นอะไรที่แบบว้าวอยู่เหมือนกันนะทุกคนลองมาดูได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น On Tips เนี่ย54,000ที่ผมลองให้ดูแล้วก็รุ่นที่เป็น Deco Last เนี่ยที่เป็น Capto Oxford อันเนี้ย 48,500 นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลองแล้วชอบเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกตอนที่ถือรู้สึกว่ามันยาวมากแล้วรู้สึกว่ามันพุ่งมากรู้สึกว่ามันแหลมแต่พอใส่ออกมาแล้วรู้สึกว่าโอเคลงตัวแล้วแบบสวยมากๆเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลองแล้วชอบมากกว่าตอนถือนะคู่นี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับทุกคนลองมาดูได้นะครับแล้วผมแอบเห็นสวอชหนังตรงนี้ด้วยแปลว่าอาจจะมีหินเล็กๆว่าสามารถ MTO ได้ทุกคนรอติดตามแล้วกันลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อชูทรีไปด้วยเลยนะเพราะว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับลองดูนะครับทุกคนลองมาอัปเดตได้วันนี้มาอัปเดตให้ดูว่า Garciano & Girling ที่ The Refinement Central Embassy ชั้น 2 มีรุ่นไหนแบบไหนแล้วก็มาลองให้ทุกคนดูแล้วก็ถือว่าเป็นรีวิวเล็กๆแล้วกันเพราะว่าเราแบบว่าค่อนข้างถ่าย close up พวกดีเทลต่างๆให้ทุกคนดูนะครับทุกคนจะได้เข้าใจว่ารองเท้า 48,000 เนี่ยเริ่มที่ 48,000 เนี่ยมันดีเทลเนี่ยมันต้องดูลึกถึงขั้นไหนแล้วก็ฟิตติ้งใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะผมว่าตอบโจทย์การใช้งานอยู่นะครับโลเฟอร์ที่ใส่สบายแล้วก็ทรงโฉบเฉี่ยวแถมออกซฟอร์ดก็เป็นทรงที่ผมต้องใช้คำว่าพิเศษนะรู้สึกว่ามันได้ฟีลลิ่งที่มันแปลกใหม่และเป็นอะไรที่มันคุ้มค่าสำหรับ 48,500 กับ 54,000 ทุกคนลองดูครับเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าหนักใจอยู่ตอนนี้คิดอยู่ว่าเอาไงดีเจอกันครับ